ห็นป่ะคนละเรื่องเลยป่ะความสว่างความสวยงามง่ายที่นี่เพิ่งประมาณเดือนเมษาก็มีแบบนี้ผมเป็นสีสวยมากเลยแบบไม่เรียกว่าแต่ที่โคโค่ติดนะตามแบบในยูทูบมันทำได้เหมือนในยูทูบรอบเล่นแบบเอาไว้แบบเหมือนเราดูเองเนี้ยเพราะว่าถ้าเราดูเองเราก็สนุกเราใช่ไหมล่ะแฟนที่บอกว่าชอบมากเลยเป็นถ่ายตอนไหนนี่ก็ถ่ายเยอะนะเจอไอ้ดอกนี้มันปิวๆนี่หว่าเราก็ไปเล็งเฮ้ยวิวจริงด้วยเฮ้ยเอาสักหน่อยเลยพี่ก็ไปดิภาพแบบเท่ๆเวลาที่ถ่ายเหมือนกันเลยนี่แหละมันเลยแบบใช้เวลาใจมากถึงตอนนี้แล้วแบบนี้อันนี้คือแบบเฉยๆในนี้คือแบบไม่มีโฟนเลยแต่ว่าไฟที่เขาเอามาให้แต่มันเป็นไฟจากข้อมูลที่แบบไม่ได้ตั้งใจที่นี่ก็ทำแบบให้มันจริงๆของเราจะนะเขาให้ลงตัวในแบบของที่แบบนี่ก็ทำเต็มที่เลยใช่ไหมเราตอนที่เรียกบิ๊กขึ้นเขาบอกโอเคที่ก็ดีใจมากที่เขาแบบตั้งใจทำแบบไม่ใหญ่ไม่เกี่ยวพวกนี้ตัวที่นี่ทำอ่ะแต่อันนี้พี่ทำโดได้ที่แบบที่เราทำได้ไหมเนี่ยผมว่าถ้าถ่ายสักทีในยูทูบแล้วก็ว่าไปอัดสักทีมาจะได้เสียงดีด้วยแล้วก็มาแบบที่เราทำแต่ที่แรกที่จะโหลดก่อนยังมันจะมีแอปโหลดอยู่ถ้าที่โหลดไม่ได้ที่จะจากหน้าจอเป็นของรัฐคือแบบนี่คือดีเซนได้เสร็จแล้วแล้วด้วยเสียใจกับวันนี้แต่ที่ทำไม่ได้ต้องไม่ถ่ายเองก็ถ้าคนยังไม่ได้ลองศึกษาจะศึกษาไม่สมบูรณ์การสั่งมาอันนี้นานเยอะนานมากแล้วที่ทำกว่าจะไล่ได้นะมันไม่นานที่คนขีดไล่ทีละคนก็ได้ข่าวมาพักเดินผ่านเสือโดนผีหายอะไรเงี้ยแล้วทั้งหมดเลยยูทูบที่บอกเลยว่าพี่ทำคือที่นะพี่ทำแบบเหมือนยูทูบนะคือตอนนี้ใครๆก็ทำได้เพราะว่าเทคโนโลยีมันเยอะมากถ้าเอาภาพรวมที่เราลงแบบง่ายนะอะไรที่โกงเนี่ยในขั้นของน้องที่กระด้างนอกอยู่ทำเรื่องเรียนหมดเลยนั่นเลยที่ผมก็สวยมากวิทยาใจของที่ทางไม่มีความรู้ขนาดนั้นที่เห็นแล้วล่ะว่าเขา